สวัสดีค่ะสาวๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะหลังจากห่างหายกันไปนานเลยวันนี้เหมือนเดิมนะคะยามาสอนแต่งหน้าลุควันนี้โดนขอมานานแล้วนะคะนั่นก็คือลุคโทนส้มฉ่ำวาวนั่นเองนะคะหรือเรียกว่าแทงเกอรีลุคค่ะก็ไปดูกันเลยนะว่ายามแต่งยังไงบ้างก่อนอื่นผิวหน้านะคะยามลงรองพื้นของ YSL ค่ะผสมกับ Illuminator ของนานะคะเพื่อให้ผิวดูฉ่ำวาวนะคะก็อันนี้ยามลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะเสร็จแล้วก็มาเซตตัวด้วยแป้งฝุ่นกันค่ะวันนี้ใช้ของนาสี Fresh นั่นเองมาแต่งตากันค่ะวันนี้ยามลงครีมอายแชโดว์สีทองเลยนะคะของ Maybelline ใครมียี่ห้ออื่นสีคล้ายๆกันสามารถใช้ได้เลยนะคะก็ใช้นิ้วมือเกลี่ยๆให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะเสร็จแล้วใช้พาเลตของ Etude นะคะโทนสีน้ำตาลและยังก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มสุดนะคะแตะบริเวณเบ้าตาค่ะแล้วก็ใช้แปรงที่สะอาดนะคะเบลนให้มันฟุ้งค่ะก็จะได้เบ้าตามาตามด้วยสีส้มนะคะแตะบริเวณชั้นตาด้านในนะก็คือชั้นตาชั้นที่1ของเรานะคะให้ทั่วเลยเราก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วตามด้วยสีน้ำตาลกลางค่ะแตะบริเวณขอบตาล่างมาครึ่งตาตามด้วยสีครีมมีชิมเมอร์แบบนี้นะคะลงบริเวณหัวตาให้ทั่วเลยนะคะเราก็จะได้หัวตาดูวิ่งวิ่งฟุ้งฟิ้งมากๆเลยแล้วก็มาเขียนคิ้วกันค่ะวันนี้ยำใช้ดินสอของ Etude เหมือนเดิมนะคะรุ่นนี้มันเขียนง่ายนะเราก็เขียนตามรูปคิ้วเดิมเลยเพียงแต่แบบเราวาดโครงให้มันดูชัดขึ้นแล้วก็สีเข้มขึ้นนั่นเองแล้วก็อินเนอร์ด้านในด้วยดินสอเขียนขอบตาสีน้ำตาลนะคะแล้วก็บริเวณชิดคนขนตาที่สุดด้วยเสร็จแล้วใช้แปรงหัวตัดค่ะเบนเกลี่ยบริเวณที่เราขีดอินสอเมื่อกี้นะคะให้มันฟุ้งๆแล้วก็ดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันค่ะวันนี้ยังใช้มาสคาร่าของ Maybelline รุ่น Fossey นะคะก็ให้ลุคที่เป็นธรรมชาติหน่อยนะไม่หนามากปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยค่ะเชดดิ้งหน้ากันนะคะเหมือนเดิมวันนี้ยังใช้ของ Rimmel นะคะยี่ห้อนี้สีมันจะออกแบบส้มๆน้ำตาลขึ้นมาหน่อยนะคะก็เข้ากับลุคนี้เลยยังก็เลยเอามาเชดหน้านะก็จะได้ผิวดูบ่มแดดนะคะเสร็จแล้วปัดแก้มนะคะเริ่มโครงแก้มด้วยการใช้ Etude 3สีนี้ผสมกันนะคะยังปัดให้มันเข้ากันในแปรงเลยนะแล้วก็ปัดลงไปที่โครงแก้มเราเสร็จแล้วมาย้ำอีกทีนึงด้วยบรัชออนสีส้มค่ะวันนี้ยังใช้สี Colorless ของ Benefit นะคะย้ำสีส้มบริเวณโพรงแก้มให้มันชัดขึ้นนั่นเองมาทาปากกันนะคะยังก็จะลงทินนะคะสีชาชาทินของ Benefit นะคะอันนี้จะเป็นสีส้มจริงๆเลยนะไม่มีผสมสีอื่นเลยนี่อินเนอร์ปากด้านในก็จะเป็นสีส้มระเรื่อระเรื่อแบบนี้นะคะเสร็จแล้วยังก็จะใช้ลิปสีส้มอีกนั่นแหละสี Good to Go ของ MAC นะอันนี้จะเป็นส้มแปะเลยยังก็จะทาเฉพาะแค่ด้านในปากค่ะก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วยังก็จะใช้สี Cosmo Pop ของ La Mer นะคะทาทั่วปากอีกหนึ่งรอบก็จะได้สีส้มที่แบบดูไล่สีกันนะคะจากเข้มไปอ่อนแล้วก็ตบท้ายด้วยลิปกลอสนะคะของนาสีออกาซัมนะให้ปากดูวาวๆขึ้นลุคนี้ยังจะเน้นที่ปากนะคะก็คือตาอาจจะไม่ส้มมากนะเพราะมันจะดูช้ำเหมือนร้องไห้มาแต่ปากเนี่ยจะเน้นส้มเต็มที่เลยเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคแทงเกอรีนที่ถูกขอกันเข้ามาค่ะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ยามด้วยนะคะ